ยินดีต้อนรับเข้าสู่หลอนไดอารี่ล่าท้าตำนานทั่วไทยไปกับน้ำมันเครื่องอิเดมิสึก่อนชมคลิปนี้ขอคนละ1 ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับหลวงพี่วิมลท่านเป็นพระที่บวชเรียนมาตั้งแต่สมัยเป็นสามเณรเป็นพระที่เพียบพร้อมไปด้วยข้อวัดปฏิบัติอันดีจึงเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวบ้านเป็นอย่างมากทุกๆวันหลวงพี่วิมลจะตื่นตั้งแต่เช้าตรู่เพื่อออกบิณฑบาตเวลาสายๆท่านก็จะเข้าเรียนหนังสือศึกษาพระธรรมคำสอนซึ่งตัวหลวงพี่วิมลเองได้ชื่อว่าเป็นพระที่มีสติปัญญาหลักแหลมตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนเมื่อถึงตอนที่ท่านสอบธรรมะได้ในระดับปรริญญาธรรม8 ประโยคการที่จะเรียนธรรมะในระดับชั้นต่อไปมีความจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปเรียนที่วัดอีกแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่บ้านที่ห่างไกลออกไปเกือบ10 กิโลเมตรเพราะวัดที่ท่านอยู่ไม่มีพระอาจารย์ที่จะสอนธรรมะในระดับชั้นดังกล่าวเมื่อจะต้องออกเดินทางหลวงพี่วิมลจึงตั้งใจว่าจะออกเดินทางตั้งแต่เช้ามืดพร้อมกับจะนำบาตรไปด้วยขาดคะเนเอาไว้ว่าจะไปถึงหมู่บ้านแห่งนั้นในช่วงเช้าและจะได้บิณฑบาตที่หมู่บ้านแห่งนั้นเลยคืนนี้ท่านจึงรีบทำธุระส่วนตัวให้เรียบร้อยและเข้าจำวัดตั้งแต่หัวค่ำในเช้ามืดวันต่อมาหลวงพี่วิมลได้เตรียมสมุดหนังสือใส่ย่ามนุ่งห่มจีวรเป็นที่เรียบร้อยแล้วออกเดินทางโดยไม่ลืมที่จะสะพายบาตรไปด้วยเวลานั้นบรรยากาศโดยรอบค่อนข้างหนาวเย็นสองข้างทางเต็มไปด้วยพุ่มไม้เส้นทางแลดูค่อนข้างเปลี่ยวและวังเวงเป็นอย่างมากหลวงพี่วิมลเดินเท้าไปตามทางแต่เพียงรูปเดียวโดยอาศัยแสงจากดวงจันทร์ส่องนำทางไปเรื่อยๆเมื่อเดินทางไปได้สักระยะหนึ่งท่านก็เริ่มสังเกตได้ว่าเงาของต้นไม้ข้างทางมันเคลื่อนที่ตามพอท่านหยุดเงานั้นก็หยุดแต่เมื่อเริ่มเดินเงานั้นก็เคลื่อนที่เป็นอยู่อย่างนี้หลายรอบจนท่านรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลของถนนเส้นนี้อีกอย่างท่านเองก็เพิ่งจะเคยเดินผ่านถนนเส้นนี้ในตอนกลางคืนจึงทำให้ท่านเริ่มรู้สึกหวาดระแวงขึ้นมาแต่ด้วยความเป็นพระจึงพยายามตั้งสติเอาไว้และเดินทางต่อไปโดยไม่สนใจสิ่งที่เกิดขึ้นตามทางหลวงพี่วิมลได้เดินทางมานานสักระยะหนึ่งแล้วก็เริ่มรู้สึกแปลกใจที่บรรยากาศโดยรอบมันยังคงค่ำมืดอยู่เหมือนเดิมทั้งที่คิดไว้ดีแล้วว่าช่วงเวลานี้ควรจะต้องใกล้สว่างแล้วแถมต้นไม้ข้างทางก็ดูเหมือนเป็นต้นเดิมๆคล้ายกับว่าท่านเดินวนกลับมาเจอภาพเดิมซ้ำๆท่านจึงได้หยุดมองรอบตัวเพราะแปลกใจว่าทำไมไม่ถึงจุดหมายปลายทางเสียทีทั้งที่เส้นทางก็เป็นทางตรงไม่ได้มีทางแยกแต่อย่างใดก่อนเมฆใหญ่ได้ลอยมาบดบังแสงจันทร์ตอนนี้ทุกสิ่งรอบตัวได้เริ่มมืดสนิทบรรยากาศเริ่มร้อนอบอ้าวคล้ายฝนจะตกทำให้ท่านรู้สึกกระวนกระวายใจอยู่ไม่น้อยเมื่อตกอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ปกติท่านจึงได้ประนมมือขึ้นรวบรวมจิตให้ตั้งมั่นก่อนจะอธิษฐานไปว่าอาตมามีความตั้งใจว่าจะเดินทางไปศึกษาพระธรรมคำสอนขอสิ่งไม่ดีทั้งหลายจงอย่าได้มาขัดขวางกันเลยเมื่อจบคำอธิษฐานก่อนเมฆที่บดบังแสงจันทร์ก็ค่อยๆสลายหายไปแสงจันทร์ได้เริ่มส่องสว่างกลับลงมาอีกครั้งจนทำให้มองเห็นเส้นทางข้างหน้าได้
เท่านั้นยังไม่พอเงาดำตะคุ่มที่หลวงพี่วิมลคิดว่าเป็นเงาของต้นไม้ข้างทางก็ได้หายไปด้วยสองข้างทางเหลือแต่เพียงพุ่มหญ้าเตี้ยๆและไร่สวนของชาวบ้านเมื่อมองเห็นทางข้างหน้าได้หลวงพี่วิมลจึงตั้งหน้าตั้งตาเดินต่อไปแต่ทว่าเมื่อเดินไปจนถึงตรงทางโค้งอยู่ๆก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกขึ้นมาทั้งที่ไม่ได้มีลมพัดมาทางนี้เลยเมื่อเหลือบมองไปตรงข้างทางท่านก็เห็นเงาคนยืนอยู่2-3 คนท่านก็ได้แต่แปลกใจว่าค่ำมืดอย่างนี้จะมีใครมายืนอยู่ตรงนั้นแต่ท่านเองก็ไม่ได้คิดฟุ้งซ่านว่าเป็นผีสางแต่อย่างใดท่านเพียงแต่ตั้งสติให้มั่นแล้วเดินต่อไปเท่านั้นนิมนต์ก่อนครับหลวงพี่หลวงพี่วิมลหยุดเดินแล้วเหลียวไปมองก็ปรากฏว่าเป็นญาติโยมครอบครัวหนึ่งคล้ายเป็นพ่อแม่ลูกกันเนื้อตัวของพวกเขาดูมอมแมมอยู่ไม่น้อยพวกเขาใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆกำลังยืนรอเพื่อเตรียมที่จะใส่บาตรขอพวกผมใส่บาตรหน่อยนะครับหลวงพี่วิมลนิ่งคิดว่านี่ก็ใกล้จะเช้าแล้วพวกเขาคงเป็นชาวบ้านที่มารอใส่บาตรพระท่านจึงได้เดินเข้าไปใกล้ก่อนจะเปิดฝาบาตรขึ้นระหว่างที่พวกเขากำลังนำข้าวของใส่บาตรอยู่นานหลวงพี่วิมลท่านก็รู้สึกขนลุกขึ้นมาแปลกๆแต่ท่านก็ยังพยายามยืนสำรวมไม่แสดงอาการตื่นตระหนกใดๆออกมาเมื่อญาติโยมใส่บาตรกันจนเสร็จและนั่งประนมมือรอรับพรจู่ๆหมาที่เดินผ่านมา2-3 ตัวมันก็พากันเห่าหอนอย่างไม่มีสาเหตุหลวงพี่วิมลท่านก็ทำทีเป็นไม่สนใจและได้ให้พรกับญาติโยมที่มาใส่บาตรจากนั้นก็ได้ออกเดินทางต่อพอเดินผ่านตรงนั้นมาได้สักระยะหมามันก็ยังไม่ยอมหยุดหอนด้วยความสงสัยท่านจึงได้หันหลังกลับไปดูภาพที่เห็นคือหมา2-3 ตัวมันกำลังเห่าหอนใส่ญาติโยมครอบครัวนั้นที่ยังคงยืนประนมมือไหว้หันหน้ามาทางหลวงพี่วิมลเมื่อเห็นแบบนั้นท่านจึงรีบก้าวเท้าเดินต่อไปเมื่อเดินต่อมาได้อีกไม่กี่10 เมตรพอพ้นจากโค้งตรงนั้นแล้วแสงอาทิตย์ก็พลันสว่างขึ้นมาให้เห็นทันทีทำให้ท่านเห็นว่าได้เดินมาถึงที่หน้าหมู่บ้านปลายทางแล้วทั้งที่ก่อนหน้านี้ยังมืดสนิทอยู่แท้ๆพอท่านหันหลังกลับไปมองอีกครั้งก็ไม่เจอหมาที่เห่าหอนและไม่เจอญาติโยมที่มาใส่บาตรแล้วนิมนต์ครับหลวงพี่หลวงพี่วิมลได้หันไปตามเสียงเรียกและเห็นลุงคนหนึ่งกำลังเตรียมจะใส่บาตรท่านจึงเดินเข้าไปหาอย่างสำรวมก่อนจะเปิดฝาบาตรขึ้นใครมันเอาอะไรมาใส่ให้หลวงพี่ครับดูสิมีแต่ของเน่าของเสียทั้งนั้นเลยเมื่อหลวงพี่วิมลก้มลงมองมายังบาตรก็ถึงกับต้องตกใจเพราะในบาตรนั้นมีแต่ของกินที่เน่าเสียจนหมดแล้วดอกไม้ก็เหี่ยวแห้งไปจนหมดเมื่อกี้มีญาติโยมครอบครัวหนึ่งใส่บาตรอาตมาเท่านั้นลุงแกก็มีสีหน้าตกใจพร้อมกับบอกว่าตรงนั้นไม่มีบ้านคนอยู่เลยพอใส่บาตรรับพรเป็นที่เรียบร้อยลุงแกก็ได้เล่าเรื่องทุกอย่างให้หลวงพี่วิมลฟังเมื่อ3 เดือนก่อนตรงโค้งนั้นได้เกิดอุบัติเหตุรถกระบะคันหนึ่งหลุดโค้งแล้วเสียหลักพลิกคว่ำคนที่อยู่ในรถตายคาที่ทั้งพ่อแม่ลูกหลังจากนั้นชาวบ้านที่ผ่านโค้งนั้นในช่วงกลางคืนต่างก็โดนผีหลอกเป็นว่าเล่นบางก็ว่าเห็นเด็กวิ่งตัดหน้ารถแล้วหายเข้าไปข้างทาง
บางก็เห็นคนโบกมือแต่พอจอดรับกลับไม่เจอใครเลยเล่นเอาคนที่โดนหลอกต่างพากันจับไข้ไปตามๆกันเมื่อได้ฟังเรื่องราวจากลุงแกแล้วหลวงพี่วิมลจึงได้รู้ว่าครอบครัวที่ใส่บาตรให้จริงๆแล้วเป็นวิญญาณที่ยังคงวนเวียนอยู่ในที่แห่งนั้นหลังจากที่เรียนหนังสือเสร็จในช่วงเย็นทางวัดได้จัดรถ2 แถวมาส่งหลวงพี่วิมลกลับวัดแต่ระหว่างทางท่านได้บอกให้คนขับรถจอดตรงทางโค้งจากนั้นก็นำของกินและขนมขบเคี้ยวลงไปวางไว้ตรงที่มีของเส้นไหว้และท่านก็อธิษฐานขอให้ดวงวิญญาณที่ประสบอุบัติเหตุตรงนี้ให้ได้ไปผุดไปเกิดในภพภูมิที่ดีต่อไปติดตามเรื่องหลอนๆตอนต่อไปน้ำมันเครื่องอีเดมิสึจัดให้ก็จบไปแล้วนะครับกับเรื่องผีใส่บาตรพระหวังว่าจะชอบกันนะครับใครที่มีเรื่องราวที่น่าสนใจที่อยากให้ทีมงานนำมาทำเป็นแอนิเมชันก็สามารถส่งเข้ามาที่แฟนเพจหลอนไดอารี่ได้เลยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตามหลอนไดอารี่ทางช่องทาง Facebook และ YouTube เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆอีกมากมายและเป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ